ไอเด้งมีปากกาไหมเอาดินสอกดแทนได้ไหมไม่เอากูจะเอาปากกาเอาปากกาลูกลื่นหรือปากกาหมึกซึมเอาอะไรก็ได้มึงเอามาเหอะไอสัตว์เอาวันไหนอะเอาหมึกซึมธรรมดาหรือกันน้ำกันน้ำมีหมึกแดงหมึกดำกับหมึกน้ำเงินเอาหมึกดหมึกดำจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนไส้ก่อนำเปลี่ยนเลย เอาไส้หมึกดำหมดเอาไส้หมึกแดงได้ไหมงั้นเราปากกาหมึกแดงมาไม่ต้องเปลี่ยนไส้ปากกาหมึกแดงหัวมันแตกเขียนไม่ได้แล้วอ่ะปากกาหมึกเหี้ยแล้วมึงก็เอามากูจะมาแค่เล็บตีนเหี้ยปากกาหมึกเหี้ยเด็กๆไม่มีอ่ะ